วัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผมซื้อนายรังสรรค์สันดรนะครับซื้อเหรียญซื้อสันนะครับมาจากบ้านบากชุ่มอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้มากับใครคะเนี่ย มากับพ่อครับ ปัจจุบันทำอาชีพอะไรอยู่คะ หาใหม่ครับ อะไรนะ หาใหม่ไต่น้ ใต้น้ำใต้น้ำไหนฮะ ำในเขื่อนสิรินธรครับผมแต่ก่อนมันจะเป็นภูเขาเนาะ ครับ เป็นป่าดงดิบนะครับเพิ่นก็มาสร้างเขื่อนนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นพื้นที่ที่สูงปล่อยน้ำไปใส่งาน ครับ ได้ก็เลยสร้างเป็นเขื่อนนะครับประมาณปีพศ 2511 นะครับ เดี๋ยวนะคะ แล้ว เออ ไปหาไม้ใต้เขื่อน ครับ ยังไงครับต้นไม้ที่มันอยู่ใต้เขื่อนที่มันยังใช้ได้อย่างเงี้ยเหรอคะ ต้นไม้แนะนำนะครับยิงอยู่น่านก็ยิงใส่งานได้ดี จริงเหรอฮะ ครับผม แช่น้ำนานๆเนี่ยเหรอ ครั คะ บผม เอาไปใช้ทำอะไรอะคะ หนึ่งนะครับเห็ดเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับสองคือเห็ดเครื่องบานเครื่องเลื่อนได้นะครับ หร เอาขึ้นมาใส่งานแล้วหมอดปวกบัวจอ ครับ โอ้โหไม่เจอ นี่คือเราดำลงไป ใช่ครับจะมีใส่ออกซิเจนแบบลมพานนะครับเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านเป็นปั๊มลมธรรมดาทั่วไปนะครับ ค่ะ แปล ทำ ง กัน ต่อ เอง ใส่สายยางสวมใส่หน้ากากใส่หัว แล้วก็สามารถเห็ดเป็นออกซิเจนลงไปใต้น้ำได้ โอ้โห อ๋อ นี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านหมด ครับภูมิปัญญาครับ แล้วเวลาลงไปเนี่ย เอาเลื่อยไปเลื่อยอย่างเงี้ยฮะ ครับ อ๋อ แล้วมันไม่ผุอะฮะ เป็นบางชนิดครับถ้าเป็นไม้เนื้ออ่อนก็ผุพังไป แต่ถ้าไม้เนื้อดีเกรดกลางถึงเกรด A ก็ยังโอเคใช้งานได้เป็นอย่างดีครับ หนึ่งต้นต่อกี่คนฮะ ส่วนมากไปก็พอนะครับพัดกันขึ้นพัดกันลงประมาณนั้น อืม ถ้าต้นใหญ่ดีก็คือแบบว่าตัดซอยกัน2 คนก็พอ แล้วเวลาตัดเสร็จอะต้นไม้มันจะลอยขึ้นหรือว่าเราต้องขนขึ้นมา ใส่เสือกลงไปมัด อ๋อ มัดใส่ขอนใหม่แล้วก็วิ่นขึ้นประมาณนั้นนะครับ อย่างไม้ใหญ่ ๆ สักต้นหนึ่งขายได้เท่าไหร่อะคะ อยู่ประมาณ1,500นี่คือดวงดีที่สุดแล้วนะครับ ไปเจอใหม่ใหญ่ใหม่ขนาดใหญ่เพราะว่าตอนลงแพเขาต้องซุ่มไปบ่ฮู้ว่าแรงใหม่มันสิอยู่ไส อ๋อ นะครับเขาต้องซุ่มไปประมาณนั้น เมื่อกี้พี่สันบอกว่าดำลงไปกับคุณพ่อใช่ไหมครับ พี่สันเริ่มการดำน้ำครั้งแรกอันเนี้ยครับ ตอนกี่ขวบอะครับ 11 ขวบครับ โอ้11 ขวบดำน้ำแล้ว 11 ขวบคุณพ่อเพิ่นสอนนะครับ คือพ่อเพิ่นมีอาชีพหาไม้แต่น้ำตั้งแต่ประมาณ10 กว่าปีนะครับ ผมก็ได้ ทำมาก่อน อายุได้ประมาณ11 ขวบก็เพิ่นก็สอนวิธีการหาไม้ อืม นะค โอ้ รับ แล้วถ้ายิ่งสมัยก่อนยิ่งน่าจะ ครับ ต้องอันตรายกว่าสมัยนี้ เพราะว่า ครับ เครื่องไม้เครื่องมือน่าจะสู้สมัยนี้ไม่ได้ แม่นครับ คุณพ่อเคยได้รับอันตรายอะไรบ้างไหมคะ ก็ตอนนี้ก็คือคุณพ่อหูพ่อใช้การไม่ได้ เพราะว่า แรง น้ำ กด ครับตอนเพิ่นฝึกดำน้ำมาลงไปแบบประมาณ 30 หรือ 30 กว่าเมตรละนะครับเลือดจะออกหูออกปากนะครับ ก็เลยหูหนวกมากแต่เมื่อนั้นนะครับ โอ้ ครับ แล้วรายได้ที่จากการทำสิ่งนี้นี่คุ้มค่าความเสี่ยงไหมคะ บ่คุ้มนะครับ อืม แต่มันบ่มีงานอื่นก็ต้องเฮ็ดอาชีพนี้ต่อไปนะครับ เป็นอาชีพที่ เนอะ ไม่เคยรู้ ไม่เคย ใช่ รู้ว่ามีจริง ๆ เลยอ่ะ อุ้ยตายแล้ว เอาล่ะก่อนจะไปโชว์นะคะ ความฝันที่คุณสันอยากได้กลับไปคืออะไรคะ ก็อยากได้ทุนไปซ่อมแซมแพร่นะครับ ตอนนี้เรือแพร่มันเป็นเรือพังนะครับ ก็เลยอยากซ่อมให้บำรุงให้พ่อนะครับ ค่ะ พ่อก็อายุหลายนะครับ ค่ะ ก็อยากให้ยืดอายุการใช้งานของแพร่นี่อยู่ได้จักประมาณ10 ปีก็ยังดีนะครับ อืม ครับ ครับ ค่ะ เอาละค่ะ พร้อมไหมคะ พร้อมครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ เชิญครับ สวัสดีครับสันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้การครับ เคสของสันเนี่ยรายการทำงานร่วมกับสันร่วม6 เดือนนะครับ คือช่วงแรกที่เจอเขาเนี่ยเราไปศึกษาวิถีชีวิตเขาแต่ปรากฏว่ายังไม่สามารถมอบภารกิจใดๆได้ คือน้ำช่วงนั้นมันขุ่นครับ พอดำลงไปแล้วปรากฏว่าไม่เห็นอะไรชัดเจนมากนัก แต่ว่าเรามีบันทึกภาพไว้เดี๋ยวจะนำให้ได้ชมกันสันครับเชิญข้างๆโต๊ะเลยครับท่านคณะกรรมการครับไปดูคลิปแรกก่อน ครับ คือวิถีชีวิตของสันครับทีมงานครับขอภาพด้วยครับ นี่คือเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีครับสวยงามมากครับ คุณพ่อใช่ไหม
คุณพ่อนะครับ ตอนนี้หูคุณพ่อได้ยินประมาณ 10% 10%นะครับ แรงดันน้ำอะครับมันมีผลมาก สังเกตน้ำเห็นไหมครับว่าขุ่นมาก นี่คือเหตุการณ์เมื่อประมาณใกล้ๆ 6 เดือนที่แล้วนะครับโอ้คุณพ่อเท่มาก นี่คือแพของเราโอ้โหดูครับ ดูความกว้างใหญ่ไพศาลของเขื่อน สวยงามมากครับ โอ้โหสุดลูกหูลูกตา วันนั้นนะครับที่ไปเนี่ยเราอยากจะทดลองดูว่าสภาพน้ำเป็นอย่างไร เพราะไปถึงอย่างนั้นจุดที่เราจะลงไปเนี่ยครับสันดูจากอะไรครับว่าได้ไม่ได้ ความขุ่นครับ อ๋อดูลักษณะของน้ำนะครับ นี่คือตัวแว่นตาที่มีออกซิเจนนะครับเป็นเป่าลมมาเรื่อยๆครับนี่คือประดิษฐ์ขึ้นเอง ครับ ลงไปได้ประมาณสักนิดหน่อยนะ อ๋อนี่มีไหม เมตร2 เมตรนะครับนี่คือสาธิตให้ดูครับ มันขุ่นมากครับ คือไปผูกเชือกถูกไหมครับ ครับ เราผูกเชือกแล้วก็ต้องส่งสัญญาณบอกพ่อ ให้พ่อรู้ว่ามัดเสร็จแล้ว ใช่ครับ อ๋อ วิน แล้วพ่อ ขึ้น ก็ดึงขึ้นมา โอ้ นี่คือวิธีการทำงานก็เป็นแบบนี้ ใช่ครับ แพรนี่อายุกี่ปีแล้วครับ สักประมาณเกือบ 10 ปีแล้วครับ นี่คือประดิษฐ์เองสร้างเอง สร้าง นะครับ เองครับ ท่านกรรมการครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ภารกิจ ครับ แต่ก่อนอื่นผมขอ ครับ นำภารกิจขึ้นมาก่อน อืม ทีมงานครับ อุปกรณ์มาครับ เดากัน ลองเดากัน โจทย์ที่ทำอะไรครับ เลื่อยไม้ เลื่อยไม้ครับ เลื่อยไม้ใช่อยู่แล้ว แต่ถ้าเราจะรู้ว่าการเลื่อยเนี่ยง่ายหรือยากต้องมีการสาธิต ครับ กรรมการเรามี 3 คนเนี่ยสันดูว่า ครับ ใครน่าจะมีแววในการเลื่อยไม้ดีที่สุด ดูแล้วนะครับก็ต้องเป็นพี่หอยครับ สันก็มั่นใจในพี่ สบายมากครับผม นิมนต์เรียนเชิญพี่หอยครับ อ่า เชิญพี่หอยครับ มา โอ้ คมมาก พี่หอยครับ จ๊ะ เลื่อยมันคมมาก พี่ ครับ เคยเลื่อยมาก่อนไหม อะไรนะ เคยเลื่อยมาก่อนไหม ยังไม่เคย อ่ะ ครับ พี่จับ ตรงไหนครับสันตรงไหนดีครับ ตรงนี้นะ ประมาณนี้ ตรงนี้ โอเคไหมพี่หอยลองดูนะ ครับ พร้อมไปครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ย ดึงให้ยาวอีกนิดครับ ดึงให้ ยาว พอสั้นแล้วมันไม่ได้ อ่า อ้าวอ้าวอ้าว ผมช่วย ช่วยจับไว้หน่อยเดี๋ยว ครับช่วย เดี๋ยวออกนอกสตูไม่ได้เฮ้ยได้ละ ยาวขึ้น ยาวขึ้น ยาวขึ้นยาวขึ้น ตัวใบมันหัก ดีครับ อะ ดีครับ มันดู นี่ถ้าเราไม่ช่วยกันเหยียบเนี่ยก็ไปถึงหน้าโต๊ะกรรมการแล้วครับพี่หอยครับ ครับผม ผมว่า เอาให้ เปลืองเวลารายการเหมือนกันครับ ผมทำอะไรผมต้องทำให้สำเร็จ เอาได้ครับพี่ เฮ้ย เอาครับพี่เอา ไม่เป็นไรพี่รอได้ครับ แต่ว่าพี่เจน ออกซิเจน รอได้อ๋อ ทีมงานครับเมื่อสักครู่เราจับเวลาใช้เวลาไปเท่าไหร่ครับเวลาที่ใช้ไปคือประมาณ 3 นาที จับผิดหรือเปล่า30 วิหรือเปล่า 3 นาทีพี่ เหรอ นานจริง ๆ พี่ เฮ้ยหอมมากไม้แหละ มายุคา ไม้ยูคา ลิ เฮ้ย ตัน หอมมาก นะครับ พี่เอาไว้ดมไหมพกไว้ติดตัวแทนยาดมไงถ้าพี่ชอบกลิ่น เดินขึ้นไปแบบทำงาน เฮ้ย ผมเวียนหัวว่ะ เออเท่เท่เท่ โอเค ได้นะครู ได้ครับ ขอบคุณมากครับพี่หอยครับ ขอบคุณนะขอบคุณครับเชิญพี่หอยประจำที่ครับ ครับ นี่ให้พี่หอยเลยครับ ครับผม ขอดมบ้างอยากด ทีม ม งานครับรบกวนหน่อยครับ เฮ้ยหอม ผมท้าโจทย์เดียวกันนี้กับสันนะครับ เวลาเท่าไหร่ดีครับ 1 นาที 1 นาทีเยอะไป ผมท้าเวลา 50 วินาทีครับ เลื่อยไม้ 1 ท่อน แต่ไม่ได้เลื่อยตัวนี้นะครับ เลื่อยไม้ใต้น้ำครับ ไม่นะ คุณอย่าลงทุนปิดสตูแล้วก็เอาผม ปล่อยน้ำใน ไม่ เขื่ น่า อน เราไม่เอาคนดูมา ไม่เกี่ยวพี่ ไม่เกี่ยวใช่ไหม ไม่เกี่ยวกับเรื่องเอาน้ำเข้าสตูครับ อ๋อครับ ผมมีบันทึกภารกิจไว้ล่วงหน้าแล้ว ตาย ไปดู VTR ดีกว่า ดีกว่าครับ ทีมงานครับรบกวนหน่อยครับ รบกวนสันด้านหน้าเลยครับท่านคณะกรรมการครับ ภารกิจนี้มีชื่อว่า 1 ลมหายใจ ครับ เลื่อยไม้ใต้น้ำครับ อยากเห็นอยากเห็น ทีมงานครับ ขอภารกิจครับ ชอบแพ้ นี่คือห่างมาอีก6 เดือนนะครับ น้ำใสขึ้นครับ
ต้องมีการอบอุ่นร่างกายก่อน ทีมงานติดกล้องนะครับ เพื่อจับภาพใต้น้ำนี่คือท่อนไม้ที่เราใช้นะครับ ขนาดใกล้เคียงกับที่พี่หอยใช้เมื่อสักครู่ ถามนิดนึงครับพี่สัน เวลาเลื่อยบนบกกับเลื่อยในน้ำเนี่ยมันต่างกันยังไงฮะ ก็ใต้น้ำจะหนืดกว่าสักประมาณ 3-4 เท่า ไม่คิดถ้าผมไปเลื่อยอย่างพี่ ผมเสียชีวิตเลยนะครับ ก็จะร่วม10 นาทีได้ ต้อง 10 นาที คือแสดงว่าลมหายใจเดียวไม่ได้ 3 เท่า 4 เท่าเลยเหรอ แต่โจทย์เนี่ยครับที่เราจะท้าทายสันเนี่ยเราจะปล่อยไม้หล่นลงไปในน้ำแล้วสันต้องลงไปในน้ำพอทันทีที่ลงไปในน้ำเนี่ยเราเริ่มจับเวลา ต้องเลื่อยให้ขาดนำไม้ขึ้นมาให้เวลา 50 วินาที โอ้โห โจทย์นี้เราให้โอกาสสัน 3 ครั้งนะครับ เพราะว่ามันยากมากตัวเขาเองก็ไม่เคยทำแบบจับเวลา เพราะ ครั ป บ กติเวลาที่เลื่อยก็คือเลื่อยไปเรื่อย ใช่ครับ ๆ แต่ไม่เคยเลื่อยแบบจับเวลาแล้วที่สำคัญเนี่ยเวลาเขาทำงานจริง ๆ แล้วเนี่ยครับเขาจะมีหน้ากาก อืม ซึ่งหน้ากากก็จะมีตัวเป่าลมมันให้ออกซิเจน แต่ตรงเนี้ยครับไม่มี ไม่มี เก็บลมหายใจไว้ที่ปอด ทีมงานจะปล่อยไม้ให้ตกลงไปในน้ำครับ เรามีหินถ่วงนะครับ ที่มีพ่นน้ำนั่นคือตากล้องนะครับรออยู่ใต้น้ำครับ ความลึกประมาณ 3 เมตรครับ เพราะว่าทีมงานบอกว่าถ้าลึกกว่านั้นเนี่ยน้ำขุ่นครับ แต่นี่ใสกว่าเมื่อ 6 เดือนที่แล้วเยอะนะครับ 6 เดือนที่แล้วนี่ขุ่นกว่านี้เยอะครับ นี่นะครับจะเริ่มจับเวลานะครับ ถ้าเริ่มดำน้ำคือจับเวลานะครับ ไปแล้วครับ เริ่มจับเวลาครับ เรื่อยครับ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเจ๋งอ่ะ เวลาไปเรื่อยๆครับ โอ้โหแข็งแรงมากอ่ะ ไม้ได้เกือบครึ่งทางโอ้ต้องใช้เท้าช่วยไม่ได้ครับ ได้เกือบครึ่งทางแล้วครับ เท้าลอยด้วยไม่มีแรงก่อน เวลาผ่านไป 20 วินะ ไม่ ครับ แล้วพวกกั้นหายใจแล้วอย่างนี้เสียงออกซิเจนเยอะมาก ได้ไหมครับ เวลาผ่านไปแล้ว 30 วิครับโอ้ยเวลายังไงครับ โอ้ยเสียว เวลาเหลือประมาณ 12 วิครับ เฮ้ย 10 วิสุดท้าย อุ้ย หมดลมเหรอ ครั้งแรกโอ้ใส่หัวเลยครับ โอ้ย สันใส่หัวเลย โอ้ย มันยังไงครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับสัน อ ต้ อ อก งใช้ ซิเจน แรงเยอะ หนึ่งออกซิเจนมันจะกินไปมากกว่าเราอยู่นิ่ง ๆ ธรรมดา ใช่เพราะมันใช้แรงไปด้วยมันเกรงด้วยเนาะ แล้วคือ ใช่ พอเราเอากั้นลมเนี่ย ธรรมชาติตัวมันจะลอยขึ้น ครั อี บ ก ก็ต้องฝืนกับการที่ ใช่ ตัว ครับ ลอยอีก บางทีก็เอาเท้าขึ้นมาเพื่อจะดึง อ่า ร่างกายลงไปอีกทีหนึ่ง ค่ะ ความรู้สึกตอนนั้นคือหมดลมหรือว่าหมดแรง ทั้งสองอย่าง รวมกัน นะครับเพราะว่ามันจะเหนืด สันครับ แต่ว่าเรายังมีโอกาสแก้ตัวคำถามคือว่าครั้งแรกเนี่ยมันกินแรงไปเยอะ ครั้งที่ 2 จะมีผลไหมครับ มีครับ มันดีหรือว่ามันไม่ดี เป็นผลเสียไม่ดีครับ มันล้าย ากกว่าเดิ นะ ม ล้าครับ เหมือนยกน้ำหนักอะครับ ใช่ คือถ้ายกทีแรกได้เลยเนี่ยมันจะดีกว่า ใช่ เพราะว่ามันใช้แรงไปเยอะ ครับ คือต้องให้กำลังใจนะครับ อืม สู้ๆนะสันนะ ครับ ภารกิจครับ โอกาสครั้งที่ 2 ของสันครับ ทีมงานครับมาเลยครับ ไปแล้วครับ เริ่มจับเวลาครับ นี่ที่ความลึกใกล้ๆ 3 เมตรนะครับ โอ้โห นี่ใช้ 2 มือเลย ครับ ตอนนี้ใช้ 2 ดู มื วิธี อ การเลือก กำลังเหลือน้อยแล้ว เวลาเลื่อยนี่วิธีการเลื่อยต่างไปใช่ไหมครับ จับ 2 มือเนาะ ใช่ครับ เวลาผ่านไปครึ่งทางนะครับ ไม้ก็ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ โอ้โห นี่คือแรงลมที่กั้นไว้อะครับ กั้นลมไปด้วยเลยนะเนี่ย นี่กั้นลองดูว่ามันจะได้ไหม เราหายไปแล้วเมื่อกี้หายไป 30วิ แล้ แล้ว วครับ 30 วิ ไม่ถึง 10 วิครับเฮ้ยดูนะครับ ต้องขึ้นให้ทันนะครับ ต้องก่อน 50 วินะครับ ขึ้นครับ ขึ้นครับ โอ้โห โอ้โห โอ้สุด โอ้โห โอ้โห โจทย์นี้นี่แบบ กั้นหายใจไปด้วยเลยครับ โอ้โห สุดฮะ เหนื่อยแทน ๆสุดๆครับ โอ้โห สุดยอด โจทย์นี้อึดมาก โจทย์นี้อึด อึด มาก มากอึดมาก สันครับนั่นแสดงว่าจุดนั้นคือจุดที่ถือว่าไม่ลึกมาก ไม่ลึกมาก ประมาณ 3 เมตรครับ ประมาณ ถ้าลึกสุดก็ประมาณ 40 เมตร 40 เมตร ครับ คือจริงๆ ตอนแรกก็นึกว่าเราจะท้าสันว่า
ไปที่จุดที่ลึกสุด 40 เมตร ไม่ได้ห่วงสันครับ ค่ะ วงทีมงานใช่ไหมฮะ เจ้าตากล้องที่ตามลงไปครับ ครับผม กลัวจะไม่รอด แล้วน้ำมัน เลือดออกทุกทวาร น้ำมันจะขุ่นมาก ตัวสันเองเคยลงไปลึกสุดเท่าไหร่ครับ 37 เมตรครับ โอ้ อุ้ย แล้วมีอะไรช่วยอุดหูไว้ไหมครับ ไม่มีครับ มีเฉพาะหน้ากากออกซิเจนแบบลุมผ่าน โอ้ย37 เมตร เพื่อไปดำรงชีพอะครับ เพื่อเป็นดำรงชีพ แล้วก็นำไม้มาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็สร้างรายได้ให้ครอบครัวทางคณะกรรมการครับ เข้าสู่ภารกิจสุดท้ายครับ เราจะท้าทายสันด้วยทักษะและวิถีชีวิตของเขา นั่นคือการดำน้ำ แต่เป็นการดำน้ำในสตูดิโอครับทีมงานครับ ขออุปกรณ์ครับ โอ้ยโอ้โห เรามีตู้ฝึกเชื่อมเหล็กใต้น้ำครับ ตู้นี้มีน้ำหนักประมาณ 600 กิโลครับ พระ ยังไม่รวมน้ำนี่ยังไม่ใส่ นี่ยังไม่รวมน้ำครับ เราได้รับการอุปการะสนับสนุนจากโรงเรียนช่างฝีมือทหารครับ ขอบพระคุณมาก ๆ ครับท่านกรรมการครับ ถ้าผมหยิบตู้นี้ขึ้นมา แล้วท้าให้สันเข้าไปกั้นหายใจในนี้ ก็จะดูตลกเกินไป เพราะมันเป็นตู้เปล่า ใช่ควรจะมีน้ำมั้ง เราควรจะมีน้ำด้วย จ้า ทีมงานครับ เอาหลอดมาเติมน้ำครับ ครับนัดพรุ่งนี้เช้าหน่อยก็ได้นะฮะถ้าทำพิธีนั้น โอ้โห ระหว่างที่เติมน้ำนะครับ ผมขออนุญาตให้สันไปเตรียมตัวก่อน สันครับ รบกวนเลยครับเชิญครับ ครับ ทีมงานครับ ให้กำลังใจสันหน่อยครับ สันสู้ๆครับ ไปเตรียมตัวก่อนครับ น้ำที่เอามานี่เป็นน้ำของบ้านข้างๆสตูใช่ไหมครับ คือตอนแรกเราก็คิดว่า เอ๊ะ เราต่อก๊อกน้ำจากสตูเราดีไหม อ่า เราก็คิดว่าถ้าเอามาจากข้างบ้านเนี่ย เขาจะภูมิใจว่าเขาได้ เดี๋ยวลงความชื่อขอบคุณ เขาได้มีส่วนร่วมในการออกรายการ ปัญหามีแค่นิดเดียวครับ ครับ เขาไม่รู้ว่าเราทำแบบนี้ พูดง่ายๆคือโจรกรรม เรามีรถสูบน้ำครับมาเติมครับ อ่า ทางคณะกรรมการครับ ครับ อุปกรณ์จัดเตรียมเรียบร้อยแล้ว และตอนนี้สันก็พร้อมแล้ว ทีมงานครับ เชิญสันครับเชิญครับ เชิญครับ ครับ ท่านผู้การครับ อธิบายอย่างนี้ก่อนว่า ในอาชีพของเขาเนี่ยเขาดำน้ำบ่อยก็จริง แต่ว่าเขาดำโดยมีหน้ากาก อืม กับมีท่อ ออกซิเจน ส่งอากาศมา ครับ ข้อมูลจากทีมงานบอกว่าปกติสันดำได้มากสุดประมาณ 1 นาที 1 นาที 40 ครับ 1 นาที 40 วินาที ครับ โจทย์วันนี้เราขอท้าที่ อุ้ย2 ชั่วโมงเหรอครับ โอ้โห สันครับ 2 ชั่วโมง รับคำท้าไหมครับ รับครับ แล้วยังไงครับ ต้องแข่งกับพี่หอยครับ พี่ดำคู่ครับสัน 2 ชั่วโมง อันนี้ 20 วิผมก็ลอยอื่นแล้ว เราท้า 2 นาทีครับ ครับ นั่นหมายความว่า สันต้องทะลุกำแพงตัวเองขึ้นไป 20 วินาที โจทย์นี้ขออย่างนี้ครับสันคือเอาความปลอดภัยเป็นหลัก ถ้าไม่ไหวก็ขึ้นมา แล้วเรามาดูกันว่าเราชนะ 1 นาที 40 วินาทีที่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเป้าหมายเนี่ยอยากได้ 2 นาที อย่าฝืนจนเกินไปนะครับ ขอให้คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นอันดับแรกนะครับทางคณะกรรมการครับ ขอกำลังใจให้สันนะครับ ขอบคุณครับ เชิญครับทีมงานครับเชิญครับท่านผู้ชมครับ ระหว่างที่สันทำภารกิจนะครับ พี่หอยครูเงาะโตจะร่วมภารกิจไปด้วย อนุมานว่าเราดำน้ำไปพร้อมกัน ค่ะ สันครับ พวกเราจะร่วมกลั้นหายใจไปกับสันด้วยนะครับ เดี๋ยวขอเชิญลงไปปรับอุณหภูมิร่างกายในน้ำก่อนเชิญครับ ทีมงานครับ ขอเวลาขึ้นจอด้วยครับ ตอนนี้สันพร้อมแล้วนะครับ พวกเราพร้อมนะ มา ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้ด้วยตัวเองครับ จับเวลาครับ 10 วินาทีครับ
20 วินาทีครับ 30 วิครับ นิ่งมากครับ กรรมการเราก็นิ่งมากครับ โอ้กรรมการเก่งมากครับ 50 วินาทีครับ 1 นาทีครับ พี่หอยจะไม่ไหวแล้วครับ พี่หอยไปแล้วครับท่านแรกครับตัวคนที่สองครับ นี่นักดำน้ำเรา เฮ้ย ไปครูเฮ้ยได้อยู่ นาทีครึ่งครับ กูนานมาก ตอนนี้กำลังจะทำลายสถิติตัวเองของสันนะครับเขาเคยทำได้1 นาที 40 นะครับ เก่งมากครู ทะลุกำแพงครับ ต่อไปครูไปแล้ว ไปแล้ว ครู ค่ะ ไปนะฮะ ขอไปแล้วนะครับ ตอนนี้สันน่าจะสู้เต็มที่ครับ เฮ้ยบ้านี่เกิน เห ส ลื อ อง อีก นา 10 ที วิครับ สู้ค่ะ เกิน2 นาทีแน่ๆเขานิ่งมากเลยอะไม่กระตุก สวัสดีค่ะ ไม่กระตุกเลยอะ 2 นาทีแล้วครับ เฮ้ยสุดท้ายเฮ้ย เฮ้ย 2 นาที 10 วิครับ เฮ้ย 2 นาที 15 ครับ โอ้ย เขา เปลี่ยน ขยับ ท่า ตัว ทำไม ผ้า อะ เพื่ออะไรอ่ะ อยากรู้ 2 นาที 20 วิครับ ผมอยากไปเคาะบอกเขาว่าพอแล้วอะครับ สันพอแล้วก็ได้นะครับ ยัง ได้อยู่ 2 นาทีครึ่ง ครับ อยาก เขาได้อยู่ ได้อยู่ มาไปแล้ว ไป 3 นาทีได้เหรอ 2 นาที 40 วิครับ นี่เกินสถิติตัวเองมา 1 นาทีนะครับ เฮ้ย ผมอยากเคาะบอกเขาว่าพอแล้วจังเลย ผมเคาะได้ไหมครับ ผมอยากไปเคาะบอกเขาว่าพอแล้วครับ ผมเป็นห่วงครับ ขึ้นแล้ว มาแล้วมาแล้ว เอาขึ้นแล้ว โอ้โห 3 นาที โอ้โห 3 นาทีครับ โอ้โห โอ้โห 3 นาทีครับสันเก่งจริงๆ สุดยอดมาก โอ้โห ทีมงานครับ ช่วยหน่อยครับ ช่วยหน่อยครับ โอ้ เดี๋ยวให้เปลี่ยนเสื้อผ้าครับ ปั๊มลมหน่อย หายใจลึกๆหายใจลึกๆ โอ้โห คือ 3 นาที ผมเนี่ยไปตั้งแต่นาทีแรก ของคุณได้ ผม เท่าไห ได้ ร่ ประมาณผมได้ประมาณนาที 20อะไรเงี้ยคุณง้อนาที กูง้อ 40 กูง้อเก่งมากนะ นาที45ประ ใช่ มาณที่ผมดูอยู่ กว่าใช่ แต่เมื่อกี้ก็ตัวร้อนหมดเลยนะคะ ใช่เมื่อกี้ ใช่ตัวร้อน โอ้ยจริริง ๆ แล้วผมว่าถ้าไม่ไปเคาะเนี่ยก็จะได้สัก 10 วินะ ใช่ แต่มัน คือสุด 3 นา ท้าย ทีแล้วอะ ใช่ คือสุดท้าย มัน 3 นาทีแล้ว โอ้ อะ ใจสู้อะ คุณผู้ชมครับ เรามาชมภาพการดำน้ำอึดกลางสตูดิโอของสันกันอีกครั้งครับ นี่คือทักษะความชำนาญที่เกิดจากการฝึกฝน เพื่อใช้ทำอาชีพเลี้ยงครอบครัวของสัน นักตัดไม้ใต้น้ำกลางเขื่อน จากจังหวัดอุบลราชธานีครับ รอแล้วกลางเวทีครับสันครับเชิญครับ โอ้โห นี่คือเป็นทรงผมทรงเวทลุก เวทลุก คือมันเปียกธรรมชาติเพิ่งดำมานะครับท่านคณะกรรมการครับ วันแรกที่ทีมงานได้คลิปเรื่องราวชีวิตของสันเนี่ยเรารู้สึกพิเศษมาก เพราะว่านี่คือวิถีชีวิตที่เราไม่เคยรับรู้มาก่อนว่ามีอยู่จริง แต่เป็นวิถีชีวิตธรรมชาติของหมู่บ้านเขาของชุมชนเขา วันนี้เราได้รู้จักกับสันทั้ง 3 ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ ชื่นชมในหัวใจจริง ๆ นะ เคยมีคนถามเกราะอะไรที่แข็งแรงที่สุดในมนุษย์คำตอบคือความอดทน ใจสู้ วันนี้เราเห็นเลยความเป็นใจสู้ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อแล้วอะแล้วก็ส่งมายังสัน แล้วครูเชื่อว่ายังจะต้องส่งต่อไปในรุ่นลูกรุ่นหลานอีกนะคะ เอาใจช่วย
นับตั้งแต่วันนี้ตลอดไปนะคะ ขอให้ทุกอย่างที่ทำปลอดภัย แล้วก็สามารถดูแลครอบครัวของเราได้ต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ครับ ท่านคณะกรรมการครับ ความฝันที่สันมารายการวันนี้ครับก็คือว่าอยากของงบประมาณไปซ่อมแซมแพรครับแพรเนี่ยเขาต่อขึ้นเองครับมันเกิน 10 ปีแล้วครับมันทรุดโทรมไปมาก แล้วก็เวลาออกไปกลางเขื่อนนะครับถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมันไม่ค่อยปลอดภัย นี่จึงเป็นความฝันที่พาสันมาซูเปอร์100ในวันนี้ครับทั้ง3ท่านครับ พวกเราทั้ง 3 คนให้ผ่าน ครับ ครับสันครับพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวชีวิต และความสามารถของสันไปยังผู้ใหญ่ King Power เป็นเรื่องที่ทุกคนรู้สึกประทับใจแล้วก็ชื่นชม แล้วผมเมื่อทราบว่าสันมีความฝันอยากซ่อมแซมแพรนะครับทางผู้ใหญ่ King Power ยินดีมาก และอยากช่วยเติมเต็มความฝันของสันให้เป็นจริงครับ มอบงบประมาณในการซ่อมแซมแพร 45,000 บาทจาก King Power ครับ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นตอนนี้กับตัวเองคือยังไงครับ คือทุนนะครับก้อนนี้มีค่าสำหรับผมมาก มีค่าสำหรับครอบครัวมากทางผมก็จะไปต่อยอดดำเนินชีวิตนะครับสืบทอดภูมิปัญญาชาวบ้านต่อไปครับ มีอะไรอยากจะบอกกับพ่อ พูดผ่านกล้องนี้ได้เลยครับสันครับเชิญครับ พอนะครับมื่อนี้ลูกก็มาเฮ็ดความฝันนะครับให้พ่อได้มีออกซิเจนที่เปลี่ยนจากโรงน้ำเหลือหนาดำเนื่องจากว่าสารเคมีออกมาจากปั๊มลมที่เก่าๆนะครับเฮ็ดให้หนาดำน้ำตาไหลนะครับลูกมาเฮ็ดให้ได้แล้วนะครับมื่อนี้ลูกสิไปซื้อปั๊มลมให้ใหม่นะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่พ่อให้กำเนิดแล้วก็สอนอาชีพนี้ถึงสิเป็นรายได้ทีหน่อย แต่ก็ยังภูมิใจขอบคุณพ่อครับ ขอบคุณมากครับ สันครับเรารู้สึกขอบคุณทุกครั้งที่มีคนแบบสันมาขึ้นเวทีของเรา คนแบบสันคือคนที่ไม่ย่อท้อต่อชีวิต แล้วก็มุ่งหน้าสู้ต่อไปด้วยความมุ่งมั่น อัจฉริยะเกินร้อยตัดไม้ใต้น้ำของเราครับสันครับขอบคุณมากครับสันครับขอบคุณมากครับ ดีพูดดี หลังจากใช้ความสามารถคว้าความฝันจากทางรายการได้สำเร็จ สันก็ได้ซื้อเครื่องปั๊มลมเครื่องใหม่ให้พ่อ และได้ซ่อมแซมแพรเครื่องมือเลี้ยงชีพให้ดีขึ้น ตามความฝันที่ตั้งใจเอาไว้ครับ ทุกคนมีอะไรในใจสุขทุกข์กันไปแล้วแต่สุขใจยังมีปะปนที่ผิดหวังเราทนสู้ไปหันมามองคนอื่นอาจทุกข์หรือทนกว่าเราหนึ่งคนเป็นกำลังใจคนแสนหมื่นพันคนต่อไป ดีใจแห้งนะครับที่ได้ทุนไปซ่อมแซมแพร่ให้พ่อแล้วก็เจ้าของนะครับแล้วก็ก่อนสิมานี่ผมก็ได้เตรียมตัวนะครับออกกำลังกายทุกมื้อนะครับก็ต้องกินอาหารให้อุดมสมบูรณ์พักผ่อนให้เพียงพอนะครับถึงได้ทำภารกิจมื้อนี้สำเร็จนะครับขอบคุณครับ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการค้นหาอัจฉริยะเกินร้อย คนที่ได้รับการออกอากาศ ผู้แนะนำจะได้รับ 5,000 บาท แนะนำกันมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ หรือ Facebook Super 100 ครับ